มาวันนี้ก็ได้เวลาเตรียมรังเพาะให้เด็กๆกันแล้วนะรังเพาะมันก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายขนาดนะครับจะเหมาะกับประเภทของนกแต่ละชนิดเล็กไปก็ไม่ได้ใหญ่ไปก็ไม่ได้นะครับเพราะนกต้องการใช้พื้นที่ในรังในการเลี้ยงลูกแบบที่ผมชอบเป็นพิเศษคือแบบลิ้นชักแบบนี้เพราะมันถอดเปลี่ยนได้นะครับวัสดุรองรังก็จะใช้เป็นสังข้าวโพดอบแห้งนะครับผมว่าตัวนี้ฝุ่นน้อยสุดแล้วแต่จริงๆก็ใช้ตัวอื่นได้นะครับพวกขี้เลื่อยไม้สับต่างๆก็ได้เหมือนกันแต่ควรเลือกตัวที่ปลอดภัยเวลานกเผลอกินไปไม่เป็นอันตรายนะครับเวลานกฟักมาแล้ววัสดุรองรังควรจะเปลี่ยนบ่อยๆเพื่อให้ได้รังที่สะอาดตลอดเวลาลูกนกที่ได้ก็จะสะอาดสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับบ้านไหนใช้วัสดุรองรังแบบไหนนะครับข้อดีข้อเสียยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ